สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่นำเสนอเป็น Special Episode 2 ตามล่าเปรตอสุรกายบางคนมันก็เหมือนงูพิษต่อให้เมตตาทั้งชีวิตมันก็ไม่เคยคิดสำนึกบุญคุณเรื่องราวในตอนนี้นะครับเปรตอสุรกายเนี่ยอาจารย์เล่าเรื่องราวแบบว่าเป็นช่วงๆไม่ค่อยจะประติดประต่อกันดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมควรจะเรียบเรียงให้มันเป็นระเบียบเพื่อความเข้าใจในเนื้อเรื่องกันก่อนเปรตและอสุรกายมันต่างกันอย่างไรคำว่าเปรตในทางศาสนาพุทธมันหมายถึงมนุษย์พวกหนึ่งที่เกิดในเปติวิสัยภูมิซึ่งเป็นหนึ่งใน4อบายภูมิมีเปรตอยู่หลายประเภทเช่นเปรตประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าปรทัตตูปชีวิกับเปรตคือเปรตที่ดำรงอยู่ได้ด้วยส่วนบุญส่วนกุศลที่มีผู้ทำอุทิศให้หากไม่มีคนที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้มันก็จะกินเลือดและกินหนองของตัวเองเป็นอาหารโบราณมีความเชื่อกันว่าถ้าใครทำร้ายพ่อแม่ชาติหน้าจะไปเกิดเป็นผีเปรตการจะเกิดเป็นเปรตในโลกหน้านั้นโดยมากมันจะมาจากผลของการก่อกรรมทำเข็ญอย่างร้ายแรงในครั้งที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เช่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการทำร้ายผู้อื่นทางร่างกายวาจาแล้วก็จิตใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้ที่ถูกทำร้ายเป็นบุปการีของตนหรือเป็นพระสงฆ์พูดปดผู้ส่อเสียดการลักทรัพย์รวมถึงความโลภเป็นต้นหรือแม้กระทั่งเกิดจากการเคยเป็นสัตว์นรกที่เวียนว่ายอยู่ในนรกนานนับโกฏปีแต่ดวงวิญญาณยังไม่บริสุทธิ์พอที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นจึงต้องมาชดใช้กรรมต่อโดยจะต้องเกิดเป็นเปรตที่มีรูปร่างน่าเกลียดเช่นมีร่างกายเน่าเฟะเหมือนซากศพหรือมีสิ่งปฏิกูลอยู่ทั่วร่างมักจะหิวโหยอยู่ตลอดเวลาและส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดหรือแม้แต่ว่าเป็นเปรตภายใต้รูปร่างของสัตว์ประหลาดต่างๆนานาตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเปรตมีร่างกายและมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับมนุษย์แต่ในขณะที่มนุษย์ทั่วไปจะมองดูสายน้ำและก็จะมองเห็นเป็นเพียงกระแสน้ำใสๆธรรมดาแต่เมื่อเปรตจ้องมองแม่น้ำสิ่งที่เห็นมันน่าเกลียดน่ากลัวเช่นมันอาจจะเป็นหนองเป็นเลือดหรือเป็นสายน้ำแห่งไฟโลกันและผมถามอาจารย์ว่าเปรตกับอสุรกายมันต่างกันยังไงอาจารย์แทบจะไม่ได้คิดเลยครับและก็ตอบกลับมาเลยว่าความจริงแล้วสัตว์ทั้งสองประเภทนี้เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันคือล้วนแต่มีความทุกข์ยากแสนสาหัสมีความอดอยากเป็นนิดแต่เปรตยังดีกว่าอสุรกายตรงที่สามารถรับส่วนบุญที่ญาติมิตรจากโลกมนุษย์นี้อุทิศไปให้ด้วยการอนุโมทนาพลอยยินดีและเมื่อได้อนุโมทนาพลอยยินดีแล้วก็จะพ้นจากความอดอยากมีอาหารมีข้าวมีน้ำบริโภคบางครั้งเมื่ออนุโมทนาแล้วยังพ้นจากสภาพเปรตและก็กลายเป็นเทวดาได้อีกด้วยนะส่วนอสุรกายนั้นได้รับความอดอยากแสนสาหัสเช่นเดียวกันกับเปรตแต่ก็ไม่อาจรับส่วนบุญส่วนกุศลที่มีผู้อุทิศไปให้ได้ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมนับเป็น 1-2,000 พุทธันดรเลยก็มีและอาจารย์ก็เล่าว่าในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเปรตอสุรกายตนนั้นจะมีความโกรธแค้นเป็นกำลังได้มากถึงเพียงนั้นคือในช่วงเวลานั้นนะครับอาจารย์ได้สอนพระเวทเพิ่มเติมให้กับศิษย์พี่ใหญ่ไปหลายบทซึ่งก็ล้วนแต่แรงๆทั้งนั้นเลยเตรียมน้ำมนต์สายสิญจน์มีดหมอคือทุกอย่างถือว่าพร้อมได้เลยในตอนนั้นแล้วมันก็เริ่มต้นที่พี่ใหญ่ไปถึงอำเภอที่เกิดเหตุแล้วก็ได้ไปพักกับหลวงพี่ที่วัดนะครับซึ่งเป็นพี่เขยของพี่ใหญ่เองงานนี้พี่ใหญ่เขาต้องไปคนเดียวพอตกดึกมันก็เริ่มต้นด้วยมันมีกลิ่นเหม็นสาบกลิ่นมันเหมือนกับซากสัตว์ที่ตายมันลอยมาตามลมพี่ใหญ่กับหลวงพี่หันหน้ามองกันทำตาปริบๆแล้วหลวงพี่ก็หายเข้าไปในห้องพระทำสมาธิเงียบเลยแล้วศิษย์พี่ใหญ่ก็ออกไปที่หน้ากุฏิยกมือขึ้นประนมก่อนจะท่องพระเวทอัญเชิญเทพบูชาครูและปู่ก่อนที่จะก้าวลงจากกุฏิแล้วมุ่งหน้าเดินตามกลิ่นไปซึ่งกลิ่นสาบสัตว์ตายซากนั้นพาพี่ใหญ่ออกไปทางด้านข้างๆวัดที่เป็นทุ่งนาโล่งๆที่มองเห็นไปถึงถนนรปช.ที่มันตัดผ่านเลียดวิ่งทุ่งนาไปในตัวอำเภอและในคืนนั้นมันก็มืดสนิทจนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อศิษย์พี่ใหญ่มองไปรอบๆอยู่สักพักหนึ่งก็เห็นสิ่งผิดปกติคือต้นตาลที่ปลูกอยู่ริมคันนาบางจุดก็มีต้นตาลเป็นกลุ่มๆและก็มีที่เป็นต้นเดียวๆ
ขึ้นอยู่โดยรอบซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกอะไรแต่มันมีอยู่ต้นหนึ่งมันเปลี่ยนที่ได้คือตอนแรกๆต้นตาลต้นนั้นมันอยู่ไกลเกือบสุดคันนาไปมามันย้ายที่เปลี่ยนมาอยู่ใกล้เข้าคือมันใกล้สิทธิ์พี่ใหญ่เข้ามาในทุกครั้งที่พี่เขาหันกลับไปมองในจุดตรงนั้นเมื่อเห็นดังนั้นสิทธิ์พี่ใหญ่ก็เลยเตรียมพื้นที่แบบที่อาจารย์สอนมาคือใช้หนึ่งในไม้มงคลที่เวลาเขาใช้ตั้งศาลแล้ววางเสาเอกของบ้านนั้นนั่นก็คือไม้กันเกลาความหมายคือใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆนำสิ่งไม่ดีออกไปมาปักไว้ทั้ง4ทิศแล้วก็โยงสายสิญจน์เข้ากับเสาทั้ง4เตรียมมีดหมอไล่พระเวทเรียกพลังอาคมจากนั้นก็นำน้ำมนต์ของอาจารย์ที่ใส่ขวดขึ้นมาไล่พระเวทกำกับก่อนที่จะเทลงพื้นบริเวณนอกวงสายสิญจน์ที่ล้อมไว้ทั้ง4ทิศโดยที่ไม่รู้เลยว่าเปรตอสุรกายตัวนั้นมันมาปรากฏตัวยืนอยู่ตรงหน้าของพี่ใหญ่แล้วและมันก็ห่างไปเพียงไม่กี่คืบเท่านั้นเองมันเป็นร่างของซากศพขนาดใหญ่สูงขึ้นไปพ้นต้นตาลสภาพผิวที่ดำสนิทมันเป็นแผลถลอกจนเห็นกระดูกด้านในมันมีทั้งหนองทั้งน้ำเหลืองมันสดเลยอยู่ที่ปากแผลแล้วมันก็ไหลเยิ้มไปทางร่างกายมันผอมมากๆผอมจนผิวหนังสีดำเข้มของมันรีบติดกระดูกจนเห็นกระดูกแทบจะครบทุกชิ้นเลยสิทธิ์พี่ใหญ่หันมายังไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลยเปรตอสุรกายตัวนั้นที่ชื่อไอ้การมันก็ยกตีนนั้นมามากระทืบสิทธิ์พี่ใหญ่ในทันทีแต่ว่าด้วยฤทธิ์ของไม้มงคลบวกกับสายสิญจน์แล้วก็น้ำมนต์นั้นมันทำให้เปรตอสุรกายไอ้การไม่สามารถทำอันตรายอะไรได้เพราะเท้าของมันได้แค่ลอยอยู่เหนือหัวของสิทธิ์พี่ใหญ่เพียงเท่านั้นไม่สามารถที่จะกดลงมาเหยียบสิทธิ์พี่ใหญ่ได้ซึ่งเปรตอสุรกายไอ้การมันพยายามกระทืบอยู่หลายครั้งและด้วยความโกรธแค้นมันยังใช้มืออันมโหฬารของมันทุบลงมาซึ่งผลมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือไม่สามารถทำอะไรสิทธิ์พี่ใหญ่ได้อยู่ดีและในตอนนั้นสิทธิ์พี่ใหญ่ก็พนมมือขึ้นโดยที่มีมีดหมออยู่ในมือทำสมาธิตั้งใจไล่พระเวทที่อาจารย์เพิ่งจะสอนมาให้พอไล่จบเปล่งเสียงพระเวทด้วย3คำสุดท้ายออกมาและในตอนนั้นเปรตอสุรกายไอ้การใช้ทั้งมือทั้งตีนกระหน่ำทุบแล้วก็กระหน่ำกระทืบอย่างบ้าคลั่งในจุดตรงที่พี่ใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้นพอไล่จบและเปล่งเสียงพระเวทออกมา3คำสุดท้ายออกไปสิทธิ์พี่ใหญ่ก็ใช้มีดหมอที่ถืออยู่ในมือยกขึ้นแทงที่ตีนของเปรตอสุรกายไอ้ก้านอย่างเต็มแรงมีดเล่มเล็กๆที่มีอาคมอันแรงกล้าแทงเข้าไปในอุ้งตีนอันมหึมาด้วยความแรงของอาคมมันสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสให้กับเปรตอสุรกายไอ้ก้านอย่างสุดที่มันจะทนได้มันรีบดึงตีนกลับในวินาทีนั้นเลยและก็ถอยหลังออกห่างจากจุดตรงที่สิทธิ์พี่ใหญ่ยืนอยู่ในสภาพที่แทบจะยืนไม่ได้ก่อนที่จะหายตัวไปอีกเพียง3วินาทีเปรตอสุรกายไอ้ก้านมันก็กลับมาใหม่แต่ในคราวนี้มันมาพร้อมกับลมอย่าเรียกว่าลมเลยครับเรียกว่าพายุเลยจะดีกว่าเพราะว่ามันพัดเอาทุกอย่างให้ปลิวเข้าหาสิทธิ์พี่ใหญ่อย่างรุนแรงทั้งเศษผงเศษฝุ่นทำให้มองไม่เห็นอะไรเลยด้วยความแรงของลมพายุที่พัดเข้ามามันทำให้ไม้มงคลที่พันสายสิญจน์ที่มันปักอยู่รอบตัวแล้วก็ล้อมรอบสิทธิ์พี่ใหญ่อยู่นั้นมันปลิวหลุดออกไปเพราะโดนกิ่งไม้ที่ปลิวตามแรงลมมันพัดกวาดเอาเสาไม้มงคลที่มีขนาดเล็กและก็ปักอยู่กับพื้นให้หลุดและก็ปลิวไปตามแรงลมจนกระทั่งมีกิ่งตาลแห้งคาต้นมันหลุดออกมาด้วยแรงลมพายุแล้วมันก็พุ่งตรงเข้ามาแทงที่ท้องน้อยด้านขวาของสิทธิ์พี่ใหญ่แต่ยังดีที่สิทธิ์พี่ใหญ่เป็นคนใจสู้ไม่เคยท้อถอยเรื่องความมุ่งมั่นเพราะในตอนนั้นเลือดมันไหลออกมามากอย่างต่อเนื่องมันเจ็บจนแทบจะยืนไม่ไหวถ้าสิทธิ์พี่ใหญ่ถอดใจมันก็คือจบเพราะว่าในตอนนั้นเปรตอสุรกายไอ้การมันแปลงร่างเป็นอสุรกายร่างเท่าคนทั่วไปแต่ก็ยังคงมีผิวที่ดำสนิทและก็มีบาดแผลที่ชุ่มไปด้วยหนองทั้งตัวมือและเท้ามันใหญ่ผิดมนุษย์แต่ที่มือของนั้นมันก็ยังมีกรงเล็บที่ยาวเป็นสีดำสนิทเช่นเดียวกับสีผิวของมันสภาพร่างที่ผอมแห้งจนหุ้มกระดูกพุงที่โลออกมามันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยและที่สำคัญมันวิ่งตรงเข้ามาหาแบบกระเพกคือคงจะเป็นผลของการโดนอาคมเมื่อกี้นี้แน่ๆแต่ที่มันแปลกก็คือว่าตรงที่หัวของมันคือตอนที่มันวิ่งเข้ามามันวิ่งก้มหัวเข้ามาใบหน้าจ้องมองพื้นซึ่งพอเข้ามาดูใกล้ๆสิทธิ์พี่ใหญ่ยังคงมีสติและได้เห็นว่าอสุรกายไอ้ก้านมันมีดวงตาอยู่ที่กระหม่อมซึ่งมันมีขนาดที่เล็กมากและสภาพปากที่เห็นเป็นรูเพียงเล็กๆเพียงเท่านั้นในวินาทีที่อสูรไอ้ก้านมันพุ่งตรง
เข้ามาพร้อมกับกรงเล็บอันแหลมคมศิษย์พี่ใหญ่เสียเลือดไปเยอะแล้วในตอนนั้นก็ทิ้งตัวลงไปทางด้านซ้ายพร้อมกับใช้มีดหมอที่ถืออยู่แทงเข้าที่กระหม่อมของอสุรกายไอ้ก้านจากนั้นศิษย์พี่ใหญ่ก็ล้มลงกระแทกพื้นเห็นอสุรกายไอ้ก้านทะลักเป็นเลือดที่มันปนกับน้ำหนองออกมาอย่างท่วมท้นเลยนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ตรงนั้นและศิษย์พี่ใหญ่ก็เพิ่งจะรู้ว่ากิ่งตาลที่แทงที่ตรงท้องน้อยของเขามันหลุดหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่ามันทำให้เลือดไหลออกมาเยอะมากกว่าเดิมอีกแต่ศิษย์พี่ใหญ่ก็ยังคงไม่ลืมหน้าที่คือพยายามฝืนตัวเองแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปเอาหุ่นไม้ที่อยู่ในย่ามที่เตรียมมาอย่างดีแล้วก็ใช้มีดหมอสะกดวิญญาณธาตุของอสุรกายไอ้ก้านเข้าไปอยู่ในหุ่นไม้ก่อนที่จะพันด้วยสายสิญจน์แล้วก็ห่อด้วยพยัญชนะพอทำเสร็จหลวงพี่กับพวกชาวบ้านก็มาช่วยพาศิษย์พี่ใหญ่ไปหาหมอในตวงจังหวัดก่อนที่ศิษย์พี่ใหญ่จะหมดสติไปอาจารย์บอกว่าที่จริงแล้วตอนที่มันโดนมีดหมอกับพระเวทไปครั้งแรกร่างของเปรตอสุรกายไอ้ก้านมันจะต้องแหลกสลายไปแล้วถ้าโดนเข้าไปเต็มๆอย่างนั้นนั่นอาจจะเป็นไปได้จาก2 สาเหตุคือ 1. อาจจะล่ายพระเวทตกหล่นในบางคำหรือว่าเป็นบางช่วงซึ่งทำให้พระเวทสำแดงฤทธิ์ได้ไม่สมบูรณ์แต่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าบารมีที่สั่งสมมายังไม่เพียงพอคืออย่างนี้นะครับการที่จะใช้พระเวทให้ได้ผลตามที่ต้องการนั้นอย่างแรกคือต้องสวดมนต์ทำสมาธิรักษาศีลอยู่เป็นประจำเพื่อจะสะสมบารมีคลื่นความดีจะเป็นกำลังให้พระเวทได้ผลตามที่ต้องการผ่านไป3 วันก็เลยย้ายศิษย์พี่ใหญ่มารักษาตัวที่กรุงเทพจากนั้นอาจารย์ก็ไปรับหุ่นไม้ที่บรรจุวิญญาณของอสุรกายไอ้ก้านมาเก็บไว้ในโถกระเบื้องใบเดียวกันกับมนต์ผีตายทั้งกลมซึ่งนับว่าเป็นตัวที่2และการเตรียมตัวไปจัดการกับอสุรกายไอ้ก้านก็ต้องเตรียมของเยอะมากวันรุ่งขึ้นกลับไปที่บ้านอาจารย์เห็นศิษย์พี่รองเตรียมโต๊ะบูชาแบบจัดเต็มเลยอาจารย์ให้ผมเข้าไปเอาเม็ดลูกประคำที่ยังไม่ได้เจาะรูร้อยสายที่ทำจากไม้จันหอมออกมาจากใต้ฐานปูจากนั้นก็ให้ผมมาไปเอาน้ำฝนที่อยู่ในโอ่งท้ายบ้านตักมาถังหนึ่งเลยจากนั้นอาจารย์ก็เอาน้ำมนต์ค้างปีที่เก็บมาจากงานไหว้ครูในปีต่างๆและก็วัดต่างๆที่อาจารย์ได้ไปในงานสร้างวัตถุมงคลมาผสมกับน้ำฝนที่ให้ผมตักมาให้จากนั้นก็เอาเม็ดลูกประคำไม้จันหอมใส่ลงไปด้วยและเราก็พร้อมจะเริ่มทำพิธีกรรมกันเลยด้วยการนำสายสิญจน์ไปคล้องกับปากถังน้ำมนต์ที่เตรียมไว้แล้วก็โยงผ่านโต๊ะที่ทำพิธีแล้วก็ลากสายมาที่คัมภีร์พระเวทก่อนที่จะลากมาให้อาจารย์และทั้ง4 คนอาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่พี่รองแล้วก็ผมก็ท่องพระเวทกันทั้งวันรุ่งขึ้นก็เตรียมมีดหมอไม้ตอกที่ทำจากไม้มงคลกันเกลาขนาดยาวคืบหนึ่งถ้าตามมาตรฐานเมตริกมันก็ประมาณสัก25 เซนจำนวน9 อันสร้อยประคำกล่องผงกำยานอีกหลายกล่องและก็ทำเหมือนเดิมโยงสายโดยที่ถังน้ำมนต์ยังอยู่ที่เดิมและก็ท่องพระเวทกันอย่างนั้นอีก1 วันมันคืออย่างนี้นะครับอาจารย์บอกว่าเรารอเลิกคือตั้งแต่เรากลับมาในวันนั้นต้องรออีก3 วันถึงจะได้เลิกดีเลิกเหมาะเราจึงต้องมาเตรียมของกันให้พร้อมเอาไว้ก่อนจะได้ไม่พลาดตอนเย็นวันนั้นอยู่ดีก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาผมได้รับสายของศักดิ์จากตอนที่แล้วตายทั้งกลมโทรเข้ามาแจ้งข่าวร้ายว่านุชเธอตายแล้วแต่ไม่ได้ตายเพราะยาพิษที่เธอกินเข้าไปนะครับเธอฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดตึกแล้วศักดิ์ก็เล่าว่าหลังจากที่นุชเธอตื่นขึ้นเธอก็เอาแต่เพ้อว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสภาพเป็นศพที่เปียกน้ำไปทั้งล่างมายืนชี้หน้าอยู่ที่ปลายเตียงสภาพที่มาคือผิวสีม่วงเข้มและก็บวมอืดน้ำไปทั้งล่างเธออยู่ในชุดเสื้อคลุมอาบน้ำที่เปียกไปตั้งแต่หัวจรดเท้าใบหน้าที่บวมอืดเป็นสีม่วงเข้มดวงตาที่โปนออกมาเป็นลูกตาสีขาวขุ่นไม่เห็นตาดำลิ้นฝีปากที่บวมพองมีขนาดที่หนาทั้งปากบนและก็ปากล่างแต่ที่มันแปลกก็คือเธอเปล่งเสียงออกมาโดยที่ไม่ต้องขยับปากเลยและเธอก็พูดออกมาว่ามึงทำให้กูตายจากคำให้การของพยาบาลเขาบอกว่านุชกดปุ่มเรียกพยาบาลเป็น10 ครั้งเลยพอพยาบาลตอบกลับไปทางอินเตอร์คอมกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมาเลยมันเป็นอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วนก่อนที่จะไปดูจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลในตอนนั้นเลยว่ามันเห็นชัดๆเลยว่านุชเธอกระชากสายน้ำเกลือออกและก็วิ่งออกมาจากห้องผู้ป่วยโดยที่ไม่มีใครหรือว่าอะไรตามเธอออกมาแต่ดูเหมือนกับว่าเธอยังคงกระเสือกกระสนหนีอะไรบางอย่างที่กล้องจับไม่ได้
และหลังจากนั้นพยาบาลก็วิ่งออกมาตามนุชในทันทีที่นุชหลุดออกจากการมองเห็นของกล้องวงจรปิดพยาบาล3คนวิ่งหากันจนทั่วไปพบนุชซ่อนตัวอยู่บนดาดฟ้าซึ่งพยาบาลทั้ง3คนได้แจ้งบุรุษพยาบาลอีก2คนให้รีบตามขึ้นมาและพยาบาลทั้ง3ก็ปลอบนุชที่มีสภาพตัวสั่นและก็หวาดกลัวอยู่นานกว่า10นาทีจากนั้นนุชก็ค่อยๆดีขึ้นพยาบาลก็ค่อยๆพยุงเธอขึ้นและกำลังจะพาลงไปห้องผู้ป่วยตามเดิมในขณะที่ถึงประตูแล้วบุรุษพยาบาลก็เปิดประตูทางเข้าให้พยาบาลทั้ง3คนที่ค่อยๆพยุงนุชอยู่เดินเข้าไปก่อนแต่ว่าเมื่อเปิดประตูออกไปสิ่งที่พวกเขาทั้งหมดได้เห็นก็คือศพผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมสรุปได้ในตอนหลังว่าเธอคือออนอนงเมียที่ศักดิ์หนีมนไปอยู่ด้วยกันนั่นเองเธอมีสภาพเป็นศพที่เปียกน้ำและบวมอืดทางล่างมายืนชี้หน้านุชที่มาในสภาพแบบผิวสีม่วงเข้มบวกกับตัวล่างนี่อืดน้ำไปทั้งตัวเลยเธออยู่ในชุดอาบน้ำคือเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำนะครับผมที่เปียกไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าใบหน้าที่บวมอืดเป็นสีม่วงเข้มดวงตาที่มันโปนออกมามันแปลไปเป็นลูกตาสีขาวขุ่นผมที่เปียกน้ำและยาวลงมาปิดหน้าปิดตาพยาบาลช็อกแล้วก็ร้องกรีดลั่นดาดฟ้าตึกผู้ป่วยเลยบุรุษพยาบาลทั้ง2คนผวาถอยหลังแล้วก็วิ่งหนีไปทางไหนคนละทิศคนละทางเลยนุชเธอใช้โอกาสที่พยาบาลทั้ง2คนสติแตกเธอสลัดตัวออกจากมือของพยาบาลทั้ง2คนแล้วก็วิ่งหนีตกลงไปยังขอบตึกพอถึงขอบตึกจากจุดตรงนั้นเธอไม่ได้หยุดวิ่งแต่เธอวิ่งพุ่งตัวออกมาจากดาดฟ้าไปเลยแต่ไม่ใช่แค่นุชเท่านั้นออนอนงผีตายโหงก็วิ่งตามนุชไปพอนุชวิ่งพุ่งออกจากดาดฟ้าออนอนงผีตายโหงก็กระโดดตามลงมาร่างของนุชหล่นลงมากระแทกกับพื้นแหลกเป็นเสียงคือมันแทบจะไม่ใช่ร่างของคนอยู่แล้วเพราะร่างที่ตกลงมาฟาดกับพื้นถนนอย่างแรงแล้วรถหัวลากก็วิ่งมาทับเต็มอีกร่างของนุชถูกบดด้วยล้อของรถบรรทุกหัวลาก18ล้อแบบจังๆแหลกละเอียดเป็นชิ้นๆหลังจากที่ล่วงหล่นลงมาจากดาดฟ้าอาคารผู้ป่วย10ชั้นผมก็คิดว่านั่นคงจะเป็นผลกรรมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่และก็ต้องไปรับผลกรรมต่อในภพภูมิของเธออย่างแน่นอนผมเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังกับพวกพี่ๆด้วยนะครับก่อนที่คณะของเราจะช่วยกันขนของขึ้นรถซึ่งเป็นรถตู้ของพี่นัทเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วออกเดินทางกันในช่วงสักบ่าย2ได้แหละพอเราไปถึงที่นั่นมันน่าจะมาสัก4 โมงกว่าแล้วและก็ไม่รอช้าคณะของเราเดินทางไปยังจุดที่เกิดเหตุเมื่อนานมาแล้วเกือบ20 ปีตอนแรกนึกว่าจะหาไม่เจอพอลองจอดถามชาวบ้านแถวๆนั้นคือทุกคนรู้จักเพราะว่าทุกคนเรียกตรงนั้นว่าลานเปรตนั่นคงเป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นแน่ๆเลยพอเราไปถึงที่ลานเปรตผมกับศิษย์พี่ทั้ง2ก็ลงไปเดินสำรวจรอบๆซึ่งศิษย์พี่ใหญ่ยังคงจำทุกรายละเอียดได้อย่างแม่นยำและก็ยังคงชี้จุดตรงที่สู้กับเปรตอสุรกายการและก็นอนหมดสติเลือดทะลักอยู่ให้ชาวบ้านมาช่วยในตอนนั้นซึ่งจากการเดินสำรวจแล้วนะครับก็ไม่พบร่องรอยอะไรใหม่ๆเลยคณะของเราก็เลยคิดว่าจะนอนที่วัดแห่งนี้กันในจังหวะนั้นเองก็มีภาพอะไรบางอย่างเข้ามาในหัวผมเป็นภาพของหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังถูกชายคนหนึ่งทำร้ายและภาพต่อมามันก็มากันเป็นชุดเลยครับคือหญิงชราคนนั้นโดนทั้งต่อยทั้งเตะกระทืบแบบเลือดกลบหน้าตาปูดบวมไปหมดเลยและหญิงชราคนนั้นก็ขาดใจตายคามือที่จิกหัวของเธอขึ้นมาและก็ตะบันหน้าอย่างไม่ยั้งมือภาพสุดท้ายคือมาเป็นภาพที่หญิงชราคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้ารถของพี่นัทและก็ชี้ไปตามถนนที่มุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้านซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนแต่พอเล่าให้อาจารย์กับพวกพี่ๆได้ฟังกันศิษย์พี่ใหญ่บอกเลยว่าเราน่าจะไปที่บ้านของแม่แก้วกันดูนะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากวัดนี้สักเท่าไหร่ซึ่งเราทุกคนก็เห็นด้วยแต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องหยุดชะงักกันอีกครั้งหนึ่งก็เพราะอาจารย์พูดขึ้นว่าอาจารย์หิวข้าวเราก็เลยต้องจอดแวะหาอะไรกินกันก่อนและคณะของเราก็ได้ไปพบกับร้านต้มเลือดหมูแสนอร่อยวันฉุยลอยตามชามต้มเลือดหมูที่ในนั้นเลือดหมูก้อนใหญ่ๆหมูสับปั้นเป็นก้อนชิ้นโตๆเครื่องในที่มากันแบบครบทั้งตับชิ้นโตๆไส้หมูและก็ยังมีหมู
กรอบสับชิ้นใหญ่ๆมาแบบพูนถ้วยกันเลยกลิ่นพริกไทยดำที่เหยาะลงมามันหอมฟุ้งเต็มร้านไปหมดเลยชิมน้ำซุปก่อนเป็นอย่างแรกรสชาติกลมกล่อมกินกับข้าวสวยร้อนๆมันคือฟินสุดๆสรุปแล้วนี่มันช่องรีวิวอาหารหรือว่าช่องเรื่องผีกันแน่ข้ามไปเราข้ามตรงนี้ไปแต่ผมขอบอกเลยว่าผมจัดข้าวไป3 ถ้วยหลังจากที่อิ่มกันแล้วนะครับคณะของเราก็เดินทางไปยังบ้านของแม่แก้วเป็นบ้านไม้ที่ไม่ได้ติดถนนใหญ่นะครับรถเข้าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแค่ทางคันนาที่เราต้องเดินเข้าไปประมาณสัก300 เมตรคือมันไม่น่าจะเป็นบ้านมันน่าจะเป็นซากของบ้านมากกว่าบ้านไม้ที่สุดโทรมซุกอยู่ในดงไม้ใหญ่ที่ขึ้นคลึ้มเต็มไปหมดเราแทบจะหาทางเข้าไม่ได้ศิษย์พี่ใหญ่บอกว่าที่นาที่แม่แก้วเคยปล่อยให้เขาเช่าหลังจากที่แม่แก้วตายก็ตกมาเป็นของหลานสาวซึ่งเป็นลูกของน้องสาวแม่แก้วเองเธอทำงานที่กรุงเทพเธอก็เลยประกาศขายซึ่งผู้ใหญ่บ้านที่เนี่ยซื้อเอาไว้เองแล้วก็ปล่อยให้เขาเช่าแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาเช่าทำนาก็เลยปล่อยทิ้งล้างไว้อย่างเงี้ยหลาย10 ปีแล้วผมก็เลยถามว่าคืนนี้เราจะนอนกันที่ไหนไม่นอนที่นี่เด็ดขาดนะอาจารย์อมยิ้มแล้วก็พูดว่าคิดว่าคืนเนี้ยคงไม่ได้นอนกันแน่ๆเพราะว่าศิษย์พี่ลองเดินเข้ามาหาอาจารย์แล้วก็บอกว่าพี่เขาเห็นวิญญาณของหญิงชราคนนั้นนะยืนอยู่ตรงคันนาหลังบ้านแล้วชี้ไปยังป่าที่อยู่ปลายนาลึกเข้าไปอีกและนี่ก็ปาเข้าไป6 โมงจะครึ่งอยู่แล้วฟ้าเริ่มมืดแล้วด้วยผมกับพี่นัทก็รีบเดินกลับไปที่รถเพื่อไปขนของที่เตรียมมาแล้วผมก็ปล่อยให้จอมขมังเวททั้ง3 คนเดินไปยังพื้นที่กันก่อนเลยพอผมกับพี่นัทมาถึงเห็นอาจารย์กับศิษย์พี่ทั้ง2นั่งขัดสมาธิลงกับพื้นกำลังท่องพระเวทกันอยู่พี่นัทรีบบอกผมเลยว่าพี่ไปรอที่รถนะแล้วก็ชิ่งไปเลยศิษย์พี่ลองจุดท่องพระเวทแล้วก็ลุกขึ้นมาจัดการกับข้าวของที่เราเอามาโดยเริ่มจากการไล่พระเวทกับน้ำมนต์แล้วก็เทลงที่พื้นเป็นวงกลมล้อมรอบบริเวณนั้นเอาไว้และก็ตามด้วยไม้มงคล4 อันปักไว้4 ทิศแล้วก็เอาสายสิญจน์กับลูกประคำไปวางไว้ข้างๆอาจารย์แล้วก็สั่งให้ผมจุดธูป108 ดอกหลังจากนั้นเพียง3 วิเองยังไม่ทันที่ผมจะปักธูปลงพื้นเลยกลิ่นครับกลิ่นมาก่อนเลยไม่ได้มาแบบเบาๆนะครับมันมาแบบเต็มๆเลยคือตอนแรกเป็นกลิ่นของซากสัตว์แต่ตอนหลังมันกลายเป็นกลิ่นซากเน่าของเนื้อสดๆมากกว่าอาจารย์ก็บอกให้ผมปิดไฟแต่ในตอนนั้นซึ่งผมยังไม่ทันได้ปิดเลยสิ่งที่ผมเห็นก็คืออสุรกายร่างเท่าๆคนทั่วไปที่ยังคงมีผิวที่ดำสนิทมีบาดแผลที่ชุ่มไปด้วยหนองทั้งตัวโดยที่ทั้งมือและตีนของมันใหญ่ผิดมนุษย์และก็ยังมีกรงเล็บที่ยาวเป็นสีดำสนิทเช่นเดียวกับสีผิวของมันสภาพร่างที่ผอมแห้งจนเหมือนกับว่าหนังหุ้มกระดูกพุงที่โลล้นออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเสียงฝีเท้าที่เหยียบใบไม้แห้งมันเดินวนอยู่รอบๆตรงที่เราทั้ง4 คนนั่งกันอยู่ตรงนั้นและอาจารย์ก็สั่งให้ผมปิดไฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันทำให้ผมมองเห็นอะไรไม่ชัดแต่ผมมาเห็นชัดในตอนที่อสุรกายไอ้กามันพุ่งออกมาตรงหน้าผมพอดีเลยคือสภาพใบหน้าของมันไม่มีเพราะผมเห็นเพียงแค่ว่ามันเอาตรงกระหม่อมพุ่งออกมาเหมือนจะหม่งมาที่ตัวผมแต่ว่ามันโดนแรงกระแทกของพื้นที่ที่เรากำกับพระเวทเอาไว้ก็เลยทำให้มันเข้ามาไม่ได้แล้วก็โดนพระเวทกระแทกกระเด็นไปเลยแล้วก็หายตัวไปจากนั้นเสียงวีดก็ดังขึ้นจนแสบแก้วหูไปหมดอาจารย์กำลูกประคำขึ้นมาแล้วก็ไล่พระเวทก่อนที่จะปาลูกประคำออกไปตรงๆเสียงวีดก็หายไปในวินาทีนั้นเลยและร่างของอสุรกายไอ้กามันก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าโดยที่อสุรกายไอ้กาโดนลูกประคำแบบเต็มทุกลูกเลยคือโดนเข้าไปที่บริเวณหน้าอกลำตัวและหลังจากนั้นลูกประคำก็กลายเป็นลูกไฟแล้วก็ระเบิดออกไปร่างของอสุรกายไอ้กามันกระเด็นออกไปตามแรงระเบิดน้ำเลือดและน้ำหนองที่กระเด็นออกมาเป็นสายเลยแล้วมันก็หายตัวไปอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มันกลับมาในสภาพของร่างที่เป็นชายร่างกำยำกล้ามแน่นเลยแต่ที่มือทั้ง2 ข้างก็ยังคงมีกรงเล็บขนาดใหญ่แล้วมันก็งุ้มเข้าไปมันเหมือนคมเขียวเลยผิวหนังที่มันเป็นสีดำสนิทและมีขนตามตัวเหมือนขนสัตว์อยู่เป็นกระจุกมันเหมือนกับว่ามันเป็นโรคเรื้อนเพราะมันมีสะเก็ดอยู่เต็มตัวเลยและที่หนักที่สุดก็คือหัวของมันมีสภาพเป็นเสือแล้วก็ผสมกับหน้าคนมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเปรตเดรัจฉานพวกเนี้ยมันแปลงกายไม่ได้แต่มันใช้วิธีลวงตาทำให้เราคิดทำให้เราเห็นว่ามันแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้ที่สุดจินตนาการแต่ในความ
จริงแล้วมันเป็นภาพลวงตาพออาจารย์พูดจบก็ปามีดหมอที่ได้พระเวทกำกับไว้เรียบร้อยแล้วออกไปมีดหมอนั้นพุ่งตรงเข้าไปที่กลางหน้าอกของอสูรที่ร่างกายกำยำตัวนั้นแต่ว่าร่างนั้นมันก็หายตัวไปในวินาทีนั้นเลยมีดหมอพาดเป้าพุ่งตรงเข้าไปในโพรงไม้ก่อนที่อสูรมันจะกลับมาในวินาทีนั้นเลยมันมาในร่างเดิมที่เป็นร่างของอสุรกายไอ้ก้านตัวเดิมเลยแต่ที่มันหนักกว่านั้นก็คือคราวนี้มันมากันเป็น10ตัวเลยและก็มาพร้อมๆกันเลยในทุกทิศทุกทางคือกลูกันออกมาล้อมตรงจุดของคณะเราที่กำลังอยู่ในจุดตรงนั้นอาจารย์ก็ไม่รอช้าเหมือนกันหยิบเอาของเด็ดออกมานั่นก็คือกงจักรของพระนารายณ์คืออันขนาดเท่าฝ่ามือเองในวินาทีที่อสุรกายไอ้กาศและร่างจำแรงของมันอีกเป็น10ตัววิ่งตรงเข้ามาอาจารย์ก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับลายพระเวทเปล่งวาจา4 คำในตอนนั้นอาจารย์ก็แบมือที่กำจักรของพระนารายณ์ออกจากนั้นผมได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีเทพที่ประสานเสียงมาเบาๆเพียงไม่กี่วิและอาจารย์ก็ไล่พระเวทอีกบทหนึ่งซึ่งในตอนนั้นมันเกิดลมมันเป็นลมหมุนอย่างรุนแรงขึ้นมาคือมันเป็นลมหมุนที่เป็นลมพายุมันหมุนอยู่รอบๆตรงจุดของคณะที่เรายืนอยู่กันตรงนั้นแล้วร่างของเหล่าอสุรกายไอ้กาศก็เกิดระเบิดออกมาอย่างรุนแรงจนร่างเละซากกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยพอมันระเบิดเสร็จปุ๊บลมพายุนั้นก็เบาลงและจางหายไปศิษย์พี่ทั้งสองก็รีบใช้น้ำมนต์ช่วยกันพรมเลยคือพรมน้ำมนต์บริเวณรอบจุดนั้นอีกครั้งโดยยึดหลักของไม้มงคลที่ปักเอาไว้เป็นหลักพอพรมเสร็จคราวนี้มันเกิดพายุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ในครั้งนี้อสุรกายไอ้กาศมันเป็นคนสร้างขึ้นมาเพราะลมมันพัดจากด้านหน้าพุ่งตรงไปทางด้านหลังของอาจารย์และเป็นลมที่มีกลิ่นเน่าสุดบรรยายในจังหวะนั้นผมกำลังทำหมากให้อาจารย์พอดีกับว่ากำลังจะส่งให้ผมเห็นแล้วว่าอาจารย์คือเริ่มตัวแดงๆแล้วจากนั้นก็เคลื่องจักรของพระนารายณ์ที่ถืออยู่ในมือออกไปแบบตรงๆเลยจากนั้นเสียงวีดก็ดังลั่นขึ้นที่มันแสบหูสุดจะแสบแทบหูจะแตกกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ก็พูดบอกกับศิษย์ทั้งสองว่ามันกำลังจะหนีศิษย์พี่ทั้งสองก็เอาไม้ต่อปลายแหลมไปคนละ2 อันวิ่งออกไปในบริเวณนอกพื้นที่อาคมและในจังหวะนั้นอสุรกายไอ้กาศมันก็โผล่ออกมาพอดีมันมาในสภาพที่ร่างเท่าๆคนทั่วไปแล้วก็ยังคงมีผิวสีดำสนิทมีบาดแผลผุพองที่ชุ่มไปด้วยหนองทั้งตัวมือและเท้าที่ใหญ่ผิดมนุษย์และมันก็ยังมีกรงเล็บที่ยาวเป็นสีดำเช่นเดียวกับสีผิวของมันสภาพร่างกายที่ผอมแห้งจนหนังติดกระดูกพุงที่โลล้นออกมามันเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ในตอนนั้นมันโดนจักรของพระนารายณ์ตรงที่หัวไหล่ด้านซ้ายของมันคือมันตัดแขนซ้ายของอสุรกายไอ้กาศกระเด็นออกไปศิษย์พี่ใหญ่พุ่งตรงเข้าไปโดยใช้มือซ้ายถือไม้ต่อปลายแหลมที่ทำจากไม้มงคลแทงเข้าที่หน้าอกด้านขวาและใช้มือขวาแทงไม้มงคลปลายแหลมเข้าที่หน้าท้องซึ่งศิษย์พี่รองก็พุ่งตัวตามไปติดๆโดยใช้มือขวาที่ถือไม้ต่อปลายแหลมที่ทำจากไม้มงคลแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายและก็ใช้มือซ้ายแทงไม้ต่อปลายแหลมเข้าที่หน้าท้องของอสูรแทบจะวินาทีเดียวกันเลยอสุรกายไอ้กาศมันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมันก็หาทางออกด้วยการใช้แขนขวาที่ยาวผิดมนุษย์มานานนั้นสะบัดขึ้นมาซึ่งทำให้ร่างของศิษย์พี่ทั้งสองกระเด็นออกมาในวินาทีนั้นเลยและผมก็เห็นอาจารย์มีท่าทางที่เปลี่ยนไปอย่างแรกคือพูดไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆเป็นภาษาอะไรผมไม่รู้แล้วแต่ที่รู้ๆคือผมต้องทำหมากให้อีก2 อันแล้วครับรวมเป็น3และตอนที่อาจารย์ควานหาอะไรบางอย่างและสิ่งนั้นมันก็คือตรีศูนย์นั่นเองตอนที่ผมส่งหมากให้อาจารย์ผมรู้เลยว่าปู่ลงอาจารย์แล้วงานนี้ไอ้ก้านมันตายแน่ๆเพราะปู่ในร่างของอาจารย์เคี้ยวหมากได้ 2-3 ทีก็ก้าวออกจากพื้นที่อาคมซึ่งในตอนนั้นอสุรกายไอ้ก้านมันเดินตรงเข้ามาหาศิษย์พี่ใหญ่แล้วก็ง้างมือขวาขึ้นเหยียดจนสุดแขนแต่ว่ามันก็ต้องค้างอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าปู่ในร่างของอาจารย์ใช้ตรีศูนย์กดลงไปที่กลางหลังของมันซึ่งทำให้ร่างของมันไม่สามารถจะขยับขยื่นอะไรได้เลยจากนั้นปู่ที่อยู่ในร่างของอาจารย์ก็เขียนอักขระลงบนหลังของอสุรกายไอ้กาศพอเขียนเสร็จ
อสุรกายไอ้ก้านก็ลงไปกองกับพื้นดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสตอนนั้นผมก็ต้องออกจากพื้นที่อาคมแล้ววิ่งไปดูศิษย์พี่รองที่กระเด็นกลิ้งไปโดนตอไม้ครับหัวปูดแล้วก็ถลอกไปทั้งแขนเลยศิษย์พี่ใหญ่รีบออกมาจากจุดตรงนั้นแล้วก็มาหยิบกองกำยานมาส่งให้ปู่ที่อยู่ในร่างของอาจารย์จากนั้นก็ใช้มือขวากำผงกำยานออกมา1 กำแล้วก็ไล่พระเวทก่อนที่จะค่อยๆโปรยลงบนตัวอสุรกายไอ้ก้านซึ่งทำให้มันสงบนิ่งพอโปรยเสร็จปู่ที่อยู่ในร่างของอาจารย์ก็หันหลังแล้วเดินกลับมานั่งในพื้นที่อาคมโดยที่ศิษย์พี่ใหญ่เอาสายสิญจน์มาพันรอบหัวของอสุรกายไอ้ก้านแล้วก็ลากสายมาให้ปู่ในร่างของอาจารย์หลังจากนั้นก็ท่องพระเวทด้วยภาษาที่ผมไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วร่างของอสุรกายไอ้ก้านมันก็มีไฟลุกขึ้นมาท่วมทั้งตัวเลยที่แปลกก็คือไฟนั้นมันไหม้เฉพาะร่างของอสุรกายไอ้ก้านเพียงอย่างเดียวเท่านั้นมันไม่ติดกับเศษกิ่งไม้หรือใบไม้อื่นๆเลยตรงที่มันนอนทับอยู่จากนั้นอาจารย์ก็หันมาพูดกับผมว่าไม้ตอกเหลืออีกกี่อันนั่นหมายความว่าปู่ออกจากร่างอาจารย์ไปแล้วผมไปค้นดูก็เห็นว่าเหลือเพียงอันเดียวอาจารย์ก็ได้บอกให้จิบแล้วก็เดินตามอาจารย์มาคืออาจารย์ลุกแล้วก็เดินตรงไปที่ซากของอสุรกายไอ้ก้านที่โดนไฟอาคมเผาซะจนเหลือเพียงเศษฝุ่นผงแต่ที่จริงแล้วในสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันก็คือมันมีเมือกเหนียวสีแดงเข้มขนาดที่ใหญ่มันอยู่ตรงกลางของกองไฟที่มอดไปแล้วอาจารย์นั่งแบบชันเข่าลงข้างหนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นว่าฟังนะลูกแม่เขาอภัยให้หมดทุกอย่างแล้วแต่กรรมใดที่ทำไว้เราทุกคนจะหนีกรรมนั้นไม่ได้ความแค้นแก้ไขด้วยการปล่อยวางการให้อภัยคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่เราจะทำดีได้จากนั้นอาจารย์ก็ท่องพระเวทอีกเพียงครู่เดียวและก็ใช้ไม้ต่อปลายแหลมที่ทำจากไม้มงคลปักลงตรงกลางเมือกเหนียวสีแดงเข้มเพียงไม่กี่วินาทีก้อนเมือกเหนียวก้อนนั้นก็กลายเป็นก้อนฝุ่นแล้วก็สลายไปเป็นผงในวินาทีนั้นเลย เราเสร็จงานกันตอนตี 2กว่าๆนะครับว่าจะเก็บของอีกแต่ที่นานผมว่ามันคือการเดินส่องไฟหามีดหมอกับกงจักรของพันลายของอาจารย์มากกว่านะเพราะอาจารย์ปาเข้าไปในพุ่มไม้ที่มันทั้งรกแล้วก็มืดว่าผมจะหาเจอแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือว่าตอนที่ผมมาหาเจอแล้วทั้ง2ชิ้นเลยนะแล้วก็แหวกพุ่มไม้ออกมาปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ซะแล้วสิผมเห็นไฟฉายแวบๆอยู่ไกลๆตรงถนนใกล้รถตู้ของพี่นัทเหมือนกับว่าขนของขึ้นรถกันเสร็จแล้วและกำลังจะขึ้นรถกลับกันอยู่อ้าวแล้วไงปล่อยผมว่างเวงอีกแล้วเหรอเนี่ยผมนี่วิ่งอย่างเร็วเลยคืนนั้นเราไม่ได้นอนพักกันที่นั่นนะครับพี่นัทขับรถกลับบ้านอาจารย์เลยกว่าจะถึงบ้านอาจารย์มันก็เช้ามืดพอดีผมนอนสลบที่บ้านอาจารย์ถึงเย็นเลยและแม่ก็มาปลุกผมให้ไปกินข้าวเย็นพร้อมกับอาจารย์แต่ไม่ได้มีแค่อาจารย์ครับคือมากันครบทีมเลยแต่ว่าทุกคนเขากลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่ากันหมดแล้วก็มีแต่ผมนี่แหละยังคงอยู่ในชุดเดิมตอนที่กำลังกินข้าวกันอยู่นั่นศิษย์พี่รองก็ถามขึ้นว่าไอ้ตัวสุดท้ายจะทำยังไงดีผมถึงกับวางช้อนเลยแล้วก็จ้องมาที่หน้าของอาจารย์อย่างจริงจังเลยทีเดียวทีเนี้ยอาจารย์นิ่งไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นว่าพักกันก่อนดีไหมนี่เราก็เหนื่อยกันมา 4-5 วันต่อเนื่องกันแล้วพักกันก่อนดีกว่าทีเนี้ยตาผมนี่ขึ้นประกายวิ่งเลยนึกถึงอ่างอาบน้ำและการนอนหลับแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยคือผมลาพักร้อนไว้2 อาทิตย์นะแต่ว่าตอนนี้มันหมดไป5 วันแล้วยังไม่ได้พักสักวิเลยและไหนๆก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วอาจารย์ก็เลยให้ศิษย์พี่รองได้เล่าเรื่องราวของผีตัวที่3นั่นก็คือผีปอบเพราะผีปอบตัวนี้ศิษย์พี่รองเป็นคนไปจัดการเอามาและเรื่องมันก็เริ่มต้นที่ว่ามันมาจากตัวของศิษย์พี่รองเองและเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้คือในครอบครัวของศิษย์พี่รองเป็นครอบครัวของคนทรงเจ้าคอยปัดเป่าขับไล่ผีร้ายมาตลอด 4-5 ชั่วอายุคนแล้วและในตอนนั้นศิษย์พี่รองเป็นหนึ่งในหลานของคนในครอบครัวนี้ที่มีกันทั้งหมด5 คนซึ่งมีเพียง1 คนที่จะต้องรับช่วงต่อของการเป็นคนทรงเจ้านี้และคนนั้นนั่นก็คือศิษย์พี่รองนั่นเองแต่ว่าพี่เขาไม่อยากที่จะเป็นคนทรงเจ้าก็เลยตัดสินใจหนีมาอยู่กับป้าช้อยซึ่งเป็นป้าแท้ๆของพี่เขาเองมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ไปบวชชีอยู่ภาคหนึ่งก่อนที่จะมาทำงานในร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็มาเป็นลูกมือของแม่ครัวซึ่งแม่ครัวคนนั้นก็คือแม่ภรรยาของอาจารย์นั่นเองเวลาผ่านไป6 เดือนมันก็เกิดเรื่องกับศิษย์พี่รองขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปปอบในวันเสาร์หน้า Special Episode 2 ตามล่าเปรตอสุรกายอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้
วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวผมว่าทุกคนยังคงคาใจว่าไอเดย์หัวโจกมันหายไปไหนที่จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่มันตายไปนานแล้วจากวันนั้นที่มันลงมือฆ่าไอ้การอย่างโหดเยี่ยมและในวันที่ลูกน้องทั้งสองคนของมันโดนเปรตอสุรกายไอ้การฆ่าตายความจริงแล้วไอ้เดย์มันตายเป็นคนแรกโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจะมีคนพบศพมันก็หลังจากงานเผาศพของแม่แก้วไปนานเหมือนกันสักประมาณอีก1 อาทิตย์กว่านี่แหละเพราะว่าตอนนั้นมีการวิทย์บ่อกุ้งกันแล้วก็ไปเจอกับรถคันหนึ่งที่มันจมอยู่ในบ่อกุ้งแบบมิดคันเลยเป็นรถกระบะที่มีแคปด้านหลังซึ่งแต่งซิ่งภายในพบศพชายที่ในมือมีปืนขนาด 9 มม.แล้วก็ยิงจนหมดแม็กเสียชีวิตอยู่สาเหตุก็เพราะว่าขาดอากาศหายใจแต่สภาพแวดล้อมมันขัดกับสาเหตุการตายก็เพราะว่าตอนที่สูบน้ำไปหมดแล้วสภาพรถที่กระจกทั้ง2 ด้านมันปิดอยู่อย่างแน่นเลยแต่ว่ามันมีโคลนเหนียวอาจอยู่ในห้องโดยสารอย่างแน่นเลยได้อย่างไรสภาพศพคือขึ้นอืดโดยตรวจสอบภายในร่างกายมันมีแต่โคลนเหนียวอัดแน่นเต็มไปหมดทั้งภายในปอดกระเพาะอาหารลำไส้มันเหมือนโดนโคลนเหนียวอัดเข้าไปแล้วถูกทรมานในรถอย่างนั้นจนขาดอากาศหายใจตายแล้วค่อยผลักรถคันนั้นลงมาในน้ำถึงทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและผมได้รู้เรื่องราวนี้จากพี่นัทตอนที่นั่งรถกลับมาบ้านอาจารย์กันผมก็เลยถามว่าพี่นัทรู้ได้ยังไงพี่นัทก็บอกว่าก็มียายคนหนึ่งเล่าให้ฟังตอนที่เรากำลังทำพิธีปราบอสุรกายไอ้การอยู่มันนานมากอยู่ดีๆก็มียายคนหนึ่งมาคุยกับเขามาถามเขาว่าเขาจะไปไหนอะไรประมาณเนี้ยพี่นัทก็เลยคิดว่าก็ดีเหมือนกันมีเพื่อนคุยก็เลยขึ้นรถมานั่งคุยด้วยกันก็เลยเล่าเรื่องของไอเดย์ให้ฟังทุกคนก็ทำหน้างงกันเหมือนกับว่าไม่เชื่อนะและพี่นัทก็พูดขึ้นว่ายายคนเนี้ยเขาอยู่แถวๆนี้เขาอยู่มานานแล้วเขาแก่มากแล้วเขาชื่อยายแก้วทุกคนรู้จักหรือเปล่าออคัสสอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ